เปียกหมดแล้วครับตอนนี้ลมแรงมากค่ะเพื่อนๆลมแรงมากโอ้อันนี้เรากำลังไปแพสีน้ำเงินนะคะ งานด่วนนะคะ อันนี้ค่ะนี่ยอดไปเลยขอตัวไปทำงานก่อนนะจ๊ะ